นี้เราจะมาเปลี่ยนน็อตนะครับสั่งจาก Lazada มานะครับอันนี้น็อตสั่งมาจาก Lazada เป็นน็อต Volk Racing นะครับทำไมมีอีกอ่ะแล้วเดี๋ยวนี้ก็ดูแบบนิดเดียวก็จะมีลูกยางกันน้ำมาให้นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวรูขันนะครับก่อนจะใส่นะครับเราก็ต้องพ่นโซเน็กเดี๋ยวเราค่อยใช้ปัจแจปอนขันทีหลังนะครับ